อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับห้องเรียนคณิตชาแนลอีกครั้งนะครับในเนื้อหาหนึ่งนะครับที่จะต้องอัดให้กับนักเรียนนะครับเนื่องจากด้วยความผิดพลาดของครูบางประการนะครับต้องขออภัยด้วย เรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือแสงเชิงฟิสิกส์นะครับวันนี้เราจะเอาเนื้อหากันเพียงสั้นๆนะครับก็คือเฉพาะในเรื่องของทฤษฎีของการแทรกสอดเท่านั้นนะครับในเรื่องของแสงเชิงคลื่นแสงเชิงคลื่นครับแสงเชิงคลื่นนะครับตอนนี้ครับ แสงเชิงคลื่นเป็นยังไงครับเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับแสงเชิงคลื่นครับแสงเชิงคลื่นทำไมเราต้องเรียนเรื่องแสงเชิงคลื่นเขากล่าวมาก่อนนะครับว่าในอดีตนั้นเขาไม่รู้ว่าแสงเนี่ยเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาคบางคนบอกว่าแสงเป็นคลื่นบางคนบอกว่าแสงเป็นอนุภาคซึ่งก็ยังไม่มีใครทดลองหรืออะไรยืนยันดังนั้นคำว่าแสงเป็นคลื่นหลายคนคงจะงงว่ามันเป็นคลื่นได้ยังไงเพราะถ้ามันเป็นคลื่นมันจะต้องมีสี่คุณสมบัติท่านก็คือแทรกสอดเดี๋ยวเบนอัคเหสะท้อนนะครับซึ่งแสงสะท้อนได้เรารู้แน่นอนครับเพราะเราเคยเอากระจกมาสะท้อนแสงใส่หน้าเพื่อนอันนี้รู้แน่นอนการหักเหของแสงก็คือการมองเห็นของภาพที่มันเบี่ยงเบนไปอย่างเช่นเอาดินสอจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บภาพที่เรามองเห็นเกิดจากแสงดังนั้นการหักเหเกิดขึ้นครับดังนั้นแสงมีสองคุณสมบัติแล้วก็คือหนึ่งการหักเหและก็การสะท้อนแต่ยังไม่มีใครบอกได้ว่าแสงมีสมบัติเป็นคลื่นไหมถ้ามีสมบัติเป็นคลื่นแสดงว่ามันต้องมีอีกสองคุณสมบัตินั่นก็คือการแทรกซ้อนและการโดเบนอันนี้ยังไม่มีใครทดลองครับดังนั้นก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าทอมัสยังครับเป็นคนที่มาศึกษาว่าแสงจะมีคุณสมบัติการแทรกซ้อนไหมโดยเขาได้ทำการทดลองนะครับนำแผ่นสลิดเดียวนำแผ่นสลิดเดียวเพื่อทำให้แสงที่ออกไปเป็นแสงกำเนิดอาพันธ์นะครับตรงนี้สลิดเดียวจากนั้นการที่จะทำให้มันเกิดการแทรกซ้อนได้เขาจะนำสลิดคู่มาวางกั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้มันเกิดแหล่งกำเนิดคลื่นสองอันนะครับคราวนี้พอมันเกิดปุ๊บปรากฏว่าภาพที่เกิดบนฉากครับปรากฏว่าภาพที่เกิดบนฉากตรงกลางเป็นแถบสว่างครับถัดมาเป็นมืดเป็นสว่างเป็นมืดสลับกันไปครับสลับกันไปแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองข้างครับเมื่อข้างบนเกิดข้างล่างก็เกิดครับข้างล่างก็เกิดซึ่งการทดลองของเขาทำยังไงครับอันดับแรกครับเขาไปหาสลิดคู่ที่มีระยะห่างของช่องครับต่างๆอย่างเช่นตรงนี้ครับเขาหามาว่าสลิดคู่นี้ห่างกันดีดีเล็กครับดีเล็กคือระยะห่างของช่องสลิดสองระยะระหว่างฉากครับระหว่างฉากกับสลิดคู่เขาให้เป็นดีใหญ่ระยะระหว่างฉากกับสลิดคู่เขาให้เป็นดีใหญ่ดังนั้นผลปรากฏที่เกิดบนฉากถ้ามองโดยภาพแบบจำลองขึ้นมาจะเป็นดังภาพนี้นะครับเป็นดังภาพนี้ตรงนี้เป็นสว่างเป็นมืดเป็นสว่างเป็นมืดสลับกันไปแต่ของจริงจะอยู่ทางด้านนี้ครับของจริงจะอยู่ทางด้านนี้ตรงกลางครับตรงกลางเป็นแถบสว่างครับแถบสว่างกว้างครับนี่ครับแถบสว่างจากนั้นก็จะมีอะไรมีมืดน้อยๆครับตรงนี้เป็นมืดตรงนี้ตรงนี้เป็นมืดตรงนี้ก็เป็นมืดครับตรงนี้ก็เป็นมืดตรงนี้ก็เป็นมืดนะครับแล้วก็เกิดสว่างอีกครับเกิดสว่างอีกเกิดสว่างอีกนี่ครับสว่างนี่ครับสว่างแล้วก็เกิดแบบนี้สลับกันไปครับดังนั้นครับเขาจึงเป็นบุคคลแรกที่พิสูจน์ว่าแสงมีคุณสมบัติการแทรกซ้อนเพราะบางคนคิดว่าเรามีช่องอยู่2 ช่องเรายิงแสงออกไปมันจะต้องโผล่แสงเป็นจุด2 จุดบนฉากปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดแสงแค่2 จุดแต่มันเกิดเป็นริ้วของแถบมืดแถบสว่างเรียงกันออกไปนะครับดังนั้นแสงมีคุณสมบัติแทรกซ้อนครับนะครับซึ่งคุณสมบัติของแสงในการแทรกซ้อนก็คือสิ่งหนึ่งแหละที่เขาใช้เกตติ้งมาเพราะมันจะกลายเป็นแหล่งกำเนิดขึ้นอาพันธ์นะครับแหล่งกำเนิดขึ้นอาพันธ์ซึ่งแหล่งกำเนิดขึ้นอาพันธ์ของแสงที่ออกจาก2 ช่องจะมีคุณสมบัติเดียวกันนะครับกูเคยบอกไปแล้วว่าแหล่งกำเนิดขึ้นอาพันธ์จะมีเฟสตรงกันมีอะไรเหมือนกันทุกอย่างครับมีอะไรเหมือนกันทุกอย่าง
แล้วก็มาเกิดการเสริมกันแบบเสริมกันและหักล้างครับเสริมกันก็กลายเป็นแถบสว่างครับเสริมกันเราจะเรียกว่าแถบสว่างครับเสริมกันคือแถบสว่างเสริมกันคือแถบสว่างเสริมกันคือแถบสว่างครับส่วนหักล้างครับหักล้างก็คือแถบมืดนั่นเองดังนั้นครับการเสริมกันของเรื่องคลื่นที่เราเรียนมามันก็คือการแทรกสอดของแสงแบบแถบสว่าง ส่วนหักล้างก็คือแถบมืดส่วนคุณสมบัติในการคำนวณก็เหมือนกันครับส่วนคุณสมบัติในการคำนวณก็เหมือนกันยังไงครับยังคงเป็นสมการเดียวกันแถบสว่างเรายังคงใช้ดีไซน์เซต้าเรายังคงใช้ดีไซน์เซต้าเท่ากับ s1p ลบ s2p เท่ากับจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นก็คือ n แลมดาเหมือนเดิม n ก็เริ่มที่0 1 2 3ไปส่วนแถบมืดครับเราก็จะคำนวณเหมือนเดิมเป็น d ไซน์เซต้าเท่ากับ s1p ลบ s2p เท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาเหมือนเดิมครับสมการยังเหมือนกันกับการแทรกสอดของในเรื่องคลื่นแต่ในเรื่องแสงก็ใช้เหมือนกันครับแต่เปลี่ยนจากคลื่นโดยทั่วไปอย่างเช่นคลื่นน้ำคลื่นเส้นเชือกเป็นแสงนะครับแต่ในเรื่องแสงมันก็มีอะไรที่พิสดารกว่านั้นครับนั่นก็คือมันมีสมการฝั่งซ้ายเพิ่มครับสมการฝั่งซ้ายเพิ่มเขาทำเพิ่มยังไงเขาบอกว่าเนื่องจากฉากกับสลิดคู่เนี่ยอยู่ห่างจากกันมากๆจึงทำให้เซต้าเป็นมุมน้อยๆเขาจึงประมาณได้ว่าไซน์เซต้าประมาณแทนเซต้านะครับดังนั้นสมการของเราเป็น d ไซน์เซต้าเขาก็ประมาณเป็น d แทนเซต้าแล้วก็ประมาณเป็น dx ส่วน d ใหญ่ออกมามันมายังไงครับมันมาจากรูปนี้ครับมันมาจากรูปนี้ครับมันมาจากรูปนี้ขอซูมนะครับขอซูมมันมาจากรูปนี้มันมายังไงอันดับแรกเราต้องรู้ตัวแปรแต่ละตัวแปรก่อนนะครับถ้ารู้ตัวแปรแล้วตัวแปรโอเคสบายvery good ตรงนี้ครับปึ๊บระยะระหว่างฉากครับฉากตรงนี้เป็นฉากระยะระหว่างฉากกับสลิดคู่ครับระหว่างฉากกับสลิดคู่ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว d ใหญ่นี่ต้องรู้นะครับว่า d คืออะไรก็คือระยะห่างระหว่างสลิดคู่กับฉากที่มันเกิดริ้วแถบมืดแถบสว่าง2ระยะห่างของช่องเปิดครับระยะห่างของช่องเปิดตรงนี้ครับตรงที่ข้อที่ตรงนี้เขาให้เป็น d d มี2อย่างนะครับ d มี2อย่าง d ของสลิดเดี่ยวก็คือความกว้างของช่อง d ของสลิดคู่ก็คือระยะห่างระหว่างช่องครับ d ของสลิดคู่ก็คือระยะห่างระหว่างช่อง d ของสลิดคู่ก็คือระยะห่างระหว่างช่องดังนั้นดูให้เยอะครับว่าเป็นสลิดเดี่ยวหรือสลิดคู่ถ้าสลิดคู่ก็คือระยะห่างระหว่างช่องแต่ถ้าสลิดเดี่ยวก็คือความกว้างของช่องนะครับคราวนี้เราจะพิจารณารูปสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือนับตั้งแต่แถบสว่างตรงกลางเรามาหาจุด P จุดแรกก็คือ P สว่างครับตรงนี้เป็นแถบสว่างนะครับตรงนี้เน้นแถบสว่างแล้วระยะที่เราสนใจระหว่างริ้วของแถบสว่างครับกับสว่างกลางครับเราให้เป็น x ครับถามว่า x จำเป็นต้องอยู่สว่างกลางถึงสว่างที่1อย่างเดียวไหมไม่ครับถึงสว่างที่2ก็เป็น x หรือแม้กระทั่งจากสว่างกลางถึงมืดก็เป็น x ครับขึ้นอยู่กับกรณีที่เรากำลังศึกษาแต่คราวนี้ครับเราจะมาประมาณว่าไซน์เซต้าเท่ากับแทนเซต้าได้ไงให้มาดูสามเหลี่ยมรูปนี้ครับสามเหลี่ยมทองคำครับเดี๋ยววาดสามเหลี่ยมทองคำแป๊บหนึ่งครับสามเหลี่ยมทองคำนี่ครับเรามาดูสามเหลี่ยมทองคำรูปนี้ครับนี่สามเหลี่ยมทองคำรูปนี้ครับสามเหลี่ยมทองคำรูปนี้สามเหลี่ยมทองคำรูปนี้ครับสามเหลี่ยมทองคำรูปนี้มีด้านแต่ละด้านคืออะไรมีด้านแต่ละด้านคืออะไรก็คือตรงนี้เป็น d ก็คือตรงนี้เป็น d ตรงนี้เป็น x นะครับตรงนี้เป็นเซต้าจริงๆในการทดลองของเรามุมมันจะเล็กกว่านี้มากเลยนะครับถ้าว่าจริงๆนะครับในสัดส่วนของมุมมันจะเล็กประมาณนี้เลยคือมันจะเล็กมากก็คือระยะในการทดลองของเรา d ครับ d ก็คือ
ถ้าในระยะการทดลองเราดีก็คือกลางห้องครับกลางห้องเรียนครับกลางห้องเรียนไปจนถึงหน้ากระดานหน้ากระดานแล้วระยะแถบที่มันเกิดมันก็เกิดเท่านี้แหละครับมันก็เกิดเท่านี้แหละครับหรือเกิดประมาณตรงนี้คือแถบสว่างครับน่าจะเกิดประมาณ1 ไม้บรรทัด1 ไม้บรรทัดคือ30 เซนหนูคิดดูระยะระหว่างกลางห้องระยะตรงนี้ก็คือกลางห้องไปจนถึง30 เซนบนหน้ากระดานครับมุมมันเล็กมากมุมมันเล็กมากดังนั้นเราถึงบอกว่าเซต้าตรงนี้เป็นมุมเล็กๆมุมเล็กๆมุมเล็กๆถ้าเป็นมุมเล็กๆนะครับ เราจะได้ว่าไซน์เซต้าประมาณแทนเซต้าครับไซน์เซต้าไซน์เซต้าประมาณแทนเซต้านะครับแทนคือด้านไหนส่วนด้านไหนแทนก็คือข้ามชิดครับข้ามมุมครับส่วนด้วยชิดมุมข้ามมุมดูครับมุมเซต้าตัวนี้ข้ามมุมก็คือ x ข้ามมุมก็คือ x ส่วนด้วยชิดก็คือ d ชิดก็คือ d ดังนั้นเราก็จะได้ไซน์เซต้าเท่าประมาณแทนเซต้าเท่ากับ x ส่วน d ครับนี่ครับจึงได้ออกมาเป็นตัวนี้ครับจึงได้ออกมาก็คือไซน์เซต้าประมาณแทนเซต้าแล้วแทนเซต้าก็คือ x ส่วน d ดังนั้นเราจะได้สมการอีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือ dx d เล็ก x ส่วน d ใหญ่นะครับเพิ่มมาในสมการฝั่งซ้ายแล้วเราจะใช้สมการนี้มากครับในเรื่องของการแทรกสอดของแสงนั่นเองครับส่วนตัวแปรอื่นๆนะครับตัวแปรอื่นความหมายก็ไม่มีอะไรแตกต่างครับ e ก็ยังเป็นจุดใดๆที่เราสนใจอยู่บนภาพที่เกิดแสงที่เกิดการแทรกสอดอยู่บนฉาก S1 ก็เป็นช่องเปิดที่1 S2 เป็นช่องเปิดที่2แลมด้าคือความยาวคลื่นอะไรประมาณนี้ครับเราสามารถอ่านได้แต่ที่สำคัญก็คือ x ครับ x คือระยะตั้งแต่กลางสว่างไปหาสว่างหรือมืดใดๆครับไปหาสว่างหรือมืดใดๆอย่างที่ครูเคยอธิบายไปครับอย่างที่ครูเคยอธิบายไปอย่างเช่นตรงกลางไปหามืดหรือตรงกลางไปหาสว่างที่1หรือตรงกลางไปหาสว่างที่2ก็ได้ก็คือ x ก็คือ x อันนี้ครับเรามาดูแบบฝึกหัดเล็กน้อยครับในเรื่องนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ go อัดเสียงเล็กหน่อยต้องมีเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ไม่รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์ซาวด์เอฟเฟกต์ครับซาวด์เอฟเฟกต์วันนี้โหลดจากแอปมาครับก็น่าจะโอเคอยู่ครับเรามาเริ่มกันที่ข้อ 1นะครับข้อ 1เป็นบรรยายครับให้ติ๊กถูกหรือติ๊กผิดครับเข้าครับถ้าข้อนี้ตอบถูกก็จะข้อ 1ครับลองดูกันครับลองดูกัน1ต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับต่อไปนี้ข้อใดถูกอ่านตัวก็ถือข้อใดถูกต้องและข้อใดผิดก็คือถูกให้ใช้เครื่องหมายถูกถ้าผิดให้ใช้เครื่องหมายผิดกับการแทรกสอดของแสงผ่านสัญญาณคู่พอเห็นได้ปึ๊บเรามาดูกันก็ไก่แถบสว่างและแถบมืดบนฉากเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันและหักล้างกันตามระดับแถบสว่างเป็นเสริมมืดเป็นหักล้างถูกไหมครับเมื่อกี้พูดมาถูกไหมครับถูกต้องครับว้าวถูกครับข้อนี้ครับยังตามลำดับถูกครับโอเคครับช่องแคบคู่หรือสลิปคู่ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์เศษตรงกันจริงไหมครับในที่สี่เมื่อกี้จริงไหมโอ้จริงครับจริงจะมีข้อผิดไหมเนี่ยใน4 ข้อเนี้ยต่อไปครับจุดใดๆบนฉากที่เกิดการแทรกสอดของแสงเป็นแถบมืดณจุดนั้นมีเฟสตรงกันเฟสตรงกันมันเป็นจุดมืดอยู่เหรอเฟสตรงกันมันเป็นสว่างนี่ส่
ส่วนมืดมันเป็นเฟสตรงข้ามครับเป็นเฟสตรงข้ามดังนั้นข้อนี้ก็เงียวไปครับเงียวไปส่วนนี้มันเฟสตรงข้ามก็เงียวไปเฟสตรงข้ามก็เงียวไปครับเงียวไปครับเงียวไปครับเฟสตรงข้ามก็เงียวไปฮ่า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 งงครับสมการแถบสว่างของการแทรกสอดสมการแถบสว่างของการแทรกสอดผ่านพลิกคู่คือดีไซน์เซต้าเท่ากับแลมด้า0123สมการแถบสว่างถูกไหมn ถูกไหมถูกต้องครับโอ้โหมีผิด1ข้อครับโอ้โหสุดยอดมากนักเรียนของเราอันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีเล็กๆน้อยๆนะครับทฤษฎีเล็กๆน้อยๆอันนี้ข้อ2ครับข้อ2ก็เป็นตัวแล้วครับแต่การคำนวณหนูจะต้องได้ขับอุปสรรคทั้งหมดนะครับหลักการคำนวณ1เปลี่ยนทุกตัวเป็นหน่วยเมตรครับเปลี่ยนทุกตัวเป็นหน่วยเมตร2โจทย์ถามอะไรค่อยเปลี่ยนคืน1เปลี่ยนทุกตัวเป็นหน่วยเมตร2โจทย์ถามอะไรค่อยเปลี่ยนคืนแล้วมาดูกันครับสลิดคู่ห่างกันก็คือช่องเปิด2ช่องห่างกันช่องเปิดของ2ช่องห่างกันก็คือดีว้าวเก่งจังแสงมีความยาวคลื่น500นาโนเมตรก็เป็นแลมด้าครับอย่าลืมนะครับมันคือนาโนในแนวตั้งฉากจงหามุมที่แถบมืดแรกมุมเซตราวงเล็บไฮไลท์มืดแรกบ่งบอกถึง n เป็น1เป็นเอาจากแนวกลางไหมใช่ครับแนวกลางว้าวเรียบร้อยครับสบายเลยเถอะครับเจอดีมาสมการแรกก็คือดีไซน์เซต้าครับไม่สนใจครับถามหามุมด้วยแล้วเป็นแถบมืดก็ n ลบ1/2แลมด้าครับโอเคสบายให้มาทุกอย่างครับโอเคครับสบายให้มาทุกอย่างโอเคสบายให้มาทุกอย่างคราวนี้ครับเรามาดูเซต้าครับดังนั้นได้ไซน์เซต้าเท่ากับ n ลบ1/2แลมด้าส่วนดีครับย้ายข้างก่อนครับโยกย้ายใส่ข้างแทนค่าตัดทอนครับโยกย้ายใส่ข้างแทนค่าตัดทอน n เป็น1ครับลบ1/2แลมด้าก็คือ550นาโนคือ10 กำลังลบ 9ครับหารด้วยดีเล็ก1ไมโครคือ10 กำลังลบ 6ครับว่าสบายใจครับสบายใจตัดไปก่อนครับไอ้นี่ตัดได้ครับเหลือลบ3ครับ1 ลบ 1/2ก็คือ1/2 1/2หาร550ก็ได้เป็น275คูณ10 กำลังลบ 3เลื่อนจุดครับเลื่อนจุดได้พอดีได้ไซน์เซต้าเท่ากับ 0.275 ดังนั้นคำตอบครับมีตัวเลขเดียวครับได้อาร์คไซน์ครับอาร์คไซน์เวลาการเขียนอาร์คไซน์ไม่ใช่ย้ายไซน์ไปหาข้างล่างเรายกขึ้นไปเป็นกำลังลบ 1นะครับบางคนนี่เอาตัวนี้ไปมาหารนี่พอหารเสร็จปุ๊บก็เป็น 0.275 ส่วนไซน์เอาไซน์ขึ้นไปข้างบนเป็นไซน์กำลังลบ 1 0.75 ไม่ใช่นะครับอย่าไปเขียนนะครับตรงนี้จะต้องเป็นเซต้าเท่ากับอาร์คไซน์นะครับอาร์คไซน์0.275เลยครับอาร์คไซน์ 0.275 เลยดังนั้นก็ตอบข้อกอไก่ครับง่ายเลยสิครับแสงก็เหมือนกับคลื่นครับคำนวณเหมือนกันแต่อาจจะมีอะไรแตกต่างกันเล็กน้อยแต่เสียงน่ะในบทต่อไปตอนเทอม2จะแตกต่างกันดิบลับนะครับอันนี้คือข้อ2ไปข้อ3ครับข้อ3แสงมีความยาวขึ้นกันเล่มแน่ให้มาเป็นเมตรแล้วด้วยอุ้ยสบายส่องกระทบสลิดคู่แคบๆซึ่งมีระยะห่างของสลิด2 อันห่างกัน
ดีบนฉากซึ่งอยู่ห่างจากสลิดไปบนฉาก2 เมตรดีใหญ่ระยะห่างระหว่างแถบสว่างจากการแทรกสอดเกิดขึ้นเท่าไหร่ระยะห่างแถบสว่างระยะห่างระหว่างแถบสว่างจากการแทรกสอดเกิดขึ้นเท่าไหร่อะไรแถบสว่างอะไรระยะห่างระหว่างแถบสว่างจากการแทรกสอดนี่อย่างนี้แถบสว่างเลยนี่แต่ว่ามันมั่วดินี่แต่ว่ามันมั่วเลยนี่ไฟเรามันต้องเป็นแถบสว่างแรกจากการแทรกสอดเกิดขึ้นเท่าไหร่ระยะห่างระหว่างแถบสว่างแรกขอมาดูนะครับว่าต้องเป็นระยะห่างของแถบสว่างแรกนะครับไม่บอกว่าระยะห่างเท่าไหร่บ้าเปล่าเนี่ยกูก็บ้าเหมือนกันนะครับตอนนี้วันรู้ไปดูกันนะครับมันจะมีแถบสว่างกลางนะครับแถบสว่างกลางพอสว่างกลางเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมืด2 ข้างพอมืด2 ข้างเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแถบสว่างที่1มันก็จะเป็นแถบสว่างที่2 ข้างเหมือนกันตรงนี้เป็นมืดครับที่เป็นมืดตรงนี้ก็คือแถบสว่างกลางตรงนี้ก็คือแถบสว่างที่1ตรงนี้ก็คือแถบสว่างที่1 n เป็น1เขาจะเขียนเป็นแอนติโนด1ครับแอนติโนด1เขาถามระยะห่างคุณคิดว่านะครับเขาถามระยะห่างระหว่างแถบสว่างที่1ก็คือตรงนี้ครับก็คือ s ตรงนี้แต่เวลาเราคำนวณครับเราคำนวณเอาข่อยคือเอาแถบมืดที่นี่ขออภัยครับขออภัยข่อยคือว่าอยู่แถบมืดมันเป็นแถบสว่างขออภัยครับแถบสว่างโอ้ยข่อยก็ว่าอยู่มันคือบ่เกินกันนี่เด้อครับตรงนี้เด้อตรงนี้เด้อเกินกันแล้วบัดนี้แถบสว่างครับแถบสว่างครับแถบสว่างที่2 ข้างอยู่ห่างกันเท่าไหร่ดังนั้นเราจะหา s แต่สมการที่เราคำนวณครับเรารู้ว่าระยะระหว่างสว่างตรงกลางถึงจุดสว่างใดๆมันคือ x แต่เวลามันเกิด2 ข้างฝั่งนี้ก็เป็น x ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหา s เท่ากับ 2x นั่นเองครับหา x ก่อนให้ดีเล็กดีใหญ่มาโอเคนัมเบอร์ 1 dx ส่วน d ใหญ่แถบสว่างก็ n แลมดาครับหา x ธรรมดาดังนั้นได้ dn แลมดาส่วน d เล็ก n แลมดาส่วน d เล็กดังนั้นได้ x ครับแทนค่าไป x d ใหญ่2 เมตรเปลี่ยนเป็นเมตรแล้ว n แถบสว่างวันก็ n เป็น1แลมดาคือ5คูณ10 กำลังลบ 7หารด้วยดีน้อยเท่าไหร่มิลลิก็คือมิลลิยังไงทุกตัวเปลี่ยนเป็นเมตรหนูก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเมตรครับมิลลิก็คือ1คูณ10 กำลังลบ 31คูณ10 กำลังลบ 3ถึงคำตอบจะเป็นมิลลิก็ช่างทุกอย่างต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนเพื่อความง่ายดังนั้นได้ x เท่ากับปั๊บไม่มีคำตอบแน่นอนครับว่าได้5ครับได้10คูณ10 กำลังลบ10คูณ10 กำลังลบ 4ดังนั้นครับดังนั้นเราจะได้ x เท่ากับ10 กำลังลบ 3ครับ10 กำลังลบ 3หรือจะง่ายๆก็คือ1คูณ10 กำลังลบ 3 เมตรหรือเท่ากับ1มิลลิเมตรx คือ1มิลลิเมตรดังนั้นระยะห่างระหว่างแถบสว่างกลางระยะห่างระหว่างแถบสว่างจากการแทบสอดขออภัย I am sorry ไองง
ระยะห่างระหว่างแถบสว่างครับระยะห่างระหว่างจากแถบสว่างตรงไหนก็ได้ครับขออภัยครับโจทย์ไม่ได้หาตรงนี้ครับระยะห่างระหว่างแถบสว่างครับตรงนี้ก็สว่างตรงนี้ก็สว่างดังนั้นระยะห่างของแถบสว่างก็คือสว่างถึงสว่างก็คือ x สว่างถึงสว่างก็คือ x ถ้ามีสว่าง1กับสว่าง2อีกก็คือ x ดังนั้นโจทย์ถามหา x ครับจบเลยครับจบเลยตอบ1มิลลิเมตรครับ I am sorry I am sorry อย่างแรงครับตรงนี้เบอร์ครับนอนน้อยดังนั้นตอบ1มิลลิเมตรครับต้องขออภัยครับไม่ได้หา 2x ไม่ได้หา 2x นะครับไม่ได้หา 2x ก็คือถามว่าแถบสว่างจากการแทรกสอดห่างกันเท่าไหร่ a0 ถึง a1 ก็คือ x a1 ถึง a2 ก็คือ x ครับต้องขออภัยอย่างแรงณที่นี้ด้วยครับผมคิดไปก่อนครับผมคิดไปก่อนนะครับอีก3ข้อครับอีก3ข้อน่าจะประมาณ40นาทีครับข้อ4ครับจากการทดลองเรื่องการแทรกสอดของแสงโดยใช้สลิดคู่ถ้าพูดถึงสลิดคู่ทุกอย่างเป็นการแทรกสอดหมดนะครับถ้าพูดถึงสลิดคู่ทุกอย่างเป็นการแทรกสอดหมดแต่ถ้าพูดถึงสลิดเดี่ยวเป็นการเลี้ยวเบนโอเคพบว่าระยะระหว่างริ้วสว่างที่อยู่ติดกันริ้วสว่างสังเกตแถบด้านขวามือครับด้านขวามือขวามือข้างไหนวะสังเกตด้านขวามือกล้องไม่กลับข้างครับกล้องไม่กลับข้างเพิ่งรู้ว่ากล้องไม่กลับข้างฟอมซิปคอนซับสังเกตด้านขวามือครับสังเกตด้านขวามือสมการที่อยู่ทางด้านขวามือสมการที่อยู่รูปที่อยู่ทางด้านขวามือที่มันเป็นแถบสีรูปที่มันเป็นแถบสีนะครับมันก็ต้องอยู่ทางขวาสุดแล้วนี่โอ้ยนอสมการที่อยู่ทางด้านขวามือเมื่อกี้ครับสมการที่อยู่ทางด้านขวามือเมื่อกี้ครับถูกแล้วครับมันจะเป็นสีที่มันเป็นสว่างมืดนะครับตรงนั้นก็คือริ้วสว่างที่อยู่ติดกันดังนั้นตัวนี้ก็คือ x ครับริ้วสว่างที่อยู่ติดกันตรงนั้นก็คือ x เหมือนกับตรงนี้ครับขออภัยกันแล้วกันครับนี่ครับริ้วสว่างที่อยู่ถัดกันครับสว่างถึงสว่างก็คือ x ครับผมก็คือ x เองนะครับนั้น 0.328 ก็คือ x ครับระยะห่างระหว่างสลิปเท่ากับ 0.5 ดีครับดีน้อยและระยะห่างระหว่างฉากกับสลิปดีย่อยจงหาความยาวคลื่นแลมด้าโอดีเอ็กซ์ดีใหญ่ครับได้มาหมดแล้วครับ dx ส่วนดีใหญ่เท่ากับสว่าง n แลมด้าสว่างที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าติดกันถ้าติดกันตรงนี้ใช้ n เป็น1ครับมันมีแค่1ช่วงของสว่างถึงสว่าง n เป็น1แต่ถ้าสว่างจะมี2ช่วงสว่างก็ n เป็น2ดังนั้นทำหาแลมด้าได้แลมด้าเท่ากับ dx ส่วน d ดังนั้นได้แลมด้าเท่ากับ d 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 x 0.329 คูณ 10 กำลังลบ 3 x ทำไมมันเป็นตัวเลขยากๆ d ก็คือ4คูณ 10 กำลังลบ 2 เซนติเมตรคูณด้วย n ก็คือ 1โอ้โหตัวเลขบรรลัยเกิร์ครับจะคิดยังไงครับ ถ้าเป็นตัวเลขอย่างนี้ครับครูบอกเลยครับรบกวนเลยครับจัดเลยครับจัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลยจัดเต็มครับจัดเต็มเลยจัดเต็มยังไงครับจัดเต็มยังไงจัดเต็มก็คือจัดเต็มก็คือผมก็เรียกนะครับบ้านเดเพลินว่าคำตอบคือ4นะครับคำตอบก็คือ 4.11 นะครับ 4.11ตอนนี้เพื่อความสบายใจเลื่อนจุดไปก่อนครับ
ตรงนี้กลายเป็นห้าคูณ10กำลังลบ4คูณด้วย3.29คูณกำลังลบ4หารด้วย4คูณ10กำลังลบ1ดังนั้น15 หาร3ก็ได้4กว่านะครับ5คูณ3.29หารด้วยก็คือ 4.11 ครับ4.11 ข้างบนลบ4กับลบ4เป็นลบ8ลบ8เจอบวก1เหลือลบ7ลบ7เมตรหน่วยมันก็เป็นเมตรอยู่แล้วครับหน่วยมันก็เป็นเมตรอยู่แล้วก็I am ตอบเลยเฮ้เป็นไงล่ะครับยากนะครับบอกแล้วครับว่ามันไม่ยากมันง่ายตีดเดียวอันนี้เดียวง่ายแต่คู่เด็กบอกง่ายแต่คู่แมนตัวง่ายแต่คู่เนาะส่วนว่าก็จะประมาณนี้ครับตรงไปตรงมาเดี๋ยวไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเดี๋ยวซับซ้อนเข้าไปเจอกันในข้อสอบครับข้อสอบนั่นแหละข้อสอบกาผักกระปายผักครับ55ครับสลิปคู่มีระยะห่างช่องสลิปเท่ากับ 0.4 สลิปคู่มีระยะห่างของช่องสลิปเท่ากับ 0.4 ระยะห่างของช่องก็ดีน้อยเมื่อส่องแสงด้วยแสงเดียวกันและเป็นแสงอาพันธ์ในต้นฉากปรากฏริ้วการแทรกซ้อนบนฉากคือห่างออกไปดีใหญ่วัดระยะห่างของแถบสว่างลำดับถัดกันก็เหมือนเมื่อกี้ครับก็คือเป็น x แล้วก็ n เป็น1นั่นเองถัดกันแสงนี้มีความยาวขึ้นเท่าไหร่แรมนาก็ dx ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n แลมดาดังนั้นได้แลมดาเท่ากับ dx ส่วน dn ครับถูกnumber 1แยกข้างให้ถูกครับแยกข้างผิดชีวิตเปลี่ยนดังนั้นได้แลมดาเท่ากับ dx 0.4 มิลลิ10กำลังลบ3 x 3.5 คูณ10กำลังลบ3หาร d 2.5 หาร n 1โอ้โห very good วิธีง่ายๆครับวิธีง่ายๆเอา5ตัดก่อนครับตรงนี้ได้ 0.5 เอา5ตัดตรงนี้ 0.5 ตรงนี้ได้ 0.7นะครับตัดก่อนเอา5ตัดครับ5ตัดพอ5ตัดครับมาเลื่อนจุดได้4เลื่อนจุดได้4คูณ10กำลังลบ4คูณ7คูณ10กำลังลบ4หารด้วย5คูณ10กำลังลบ1 5คูณ10กำลังลบ1ตัวหนังสือขี้เล็กปนันราคาอัพขึ้น YouTube กล้าจะขอหรอว่าจริงๆเขียนให้มันสวยก็เขียนได้นะครับเขียนให้มันเป็นระเบียบก็เขียนได้เขียนให้มันเป็นระเบียบก็เขียนได้นะครับแต่มันฝืนใจตัวเองแค่นั้นเองตัดสิครับรออะไรตัดสิครับรออะไร7 4 28หาร5ได้เท่าไหร่ครับ7 4 28 7 4 28หาร5ได้5กว่าครับได้56ครับได้5.60คูณ10กำลังลบ7ครับ7 4 28หาร5ก็ได้5กว่าครับเมตรแต่เขาถามเป็นนาโนก็คือต้องทำให้มันเป็นลบ9ต้องทำให้มันเป็นลบ9ทำยังไงก็เลื่อน5.60เลื่อนไป2ครั้งได้10กำลังลบ9เมตรออกมาลบ9ก็คือนาโนเมตรครับตอบเลยครับโอเค very good นาโนเมตรโอเคนาโนเมตรอะไรนะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้อีกข้อหนึ่งครับอีกข้อหนึ่งแล้วก็จะอธิบายสิ่งที่มีคนสะกิดมาเมื่อกี้ครับบอกว่าทำไมไซน์ธีต้ามุมเล็กๆแล้วต้องเท่ากับแทนเซต้าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับอาจารย์ฟังข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปขึ้นการเดี๋ยวเป็นและเกตติ้งสัปดาห์หน้าครับ
สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นแล้วเป็นและเก็บติ้งเราจะจบบทนี้ครับโอ้สุดยอดมากข้อ6 N part B45 ถ้าภาพการแทรกสอดจากสลิดคู่ที่ปรากฏบนฉากเป็นดังรูปจากรูปจากฉากอยู่ห่างจากสลิดก็คือดีครับให้ดีมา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 ดีใหญ่มากระยะห่างระหว่างช่องสลิดคือดีเล็กความยาวคลื่นเท่าไหร่ปัญหาคือมันอยู่ที่รูปนี้ครับเอาให้มา15มิล15มิลคืออะไรคือ x ครับ x n มีเท่าไหร่เวลานับครับตรงนี้เริ่มที่0ซูมก่อนครับซูมก่อนเวลานับครับเวลานับตรงนี้เริ่มที่0ครับเริ่มที่0นะครับ0นะครับจุดเริ่มต้นคือ0นะครับอยู่0ที่บัดนี้บ่แม่น1 2 3 4 5 6 0เจ้าอยู่ใส่มันบ่แม่นครับเริ่มที่0ครับตรงนี้ก็คือช่วงที่0นับถัดไปอีก1 2 3 4 5ตรงนี้มี5ช่วงครับตรงนี้มี5ช่วง5ช่วงดังนั้นมันหมายความว่าตรงนี้ก็คือ n เท่ากับ5หรือวิธีง่ายๆครับหรือวิธีง่ายๆถ้าเขาบอกมาว่าตั้งแต่ช่วงที่2นะครับตรงนี้เป็น1 2 3 4 5 6 7ช่วงที่2ถึงช่วงที่7หรือลำดับที่2ถึงลำดับที่7ให้เราเอา n เท่ากับ7ลบ2ก็คือ5เท่ากันครับนี่คือวิธีการหาครับ1ให้ภาพมาให้นับเอาก็นับเอาว่ามีกี่ช่วงอย่าลืมเริ่มที่0เริ่มที่2ใช้ตัวเลขมาตั้งแต่แถบที่2ถึงแถบที่7ก็7ลบ2ครับจบครับดังนั้นตัวแปรครบครับโอเควันนี้เกิดดังนั้นครับก็ dx ส่วน d ใหญ่ dx ส่วน d ใหญ่แถบสว่างโอเคแถบสว่างโอเคแถบสว่างเป็นภาพอย่างนี้แถบสว่างครับโอ้โหไม่ต้องเถียงครับว่าแถบสว่างไหมที่จำเมืองเกินแถบสว่างอีกพอเท่ากับ n แลมดาดังนั้นได้แลมดาเท่ากับ x ส่วน dn ครับโอเคvery well แต่ค่าแลมดา d 0.24 มิลลิคือ10กำลังลบ3 x คือ15มิลครับใช้หมดเลยคูณ10กำลังลบ3อ่านด้วยเสร็จไหมอ่านด้วย d ใหญ่ 1.2 หารด้วย n ก็คือ5ครับโอ้โหสุดยอดครับตัดครับตัดเหลือ3ครับ3ตัดนี่อีกเหลือ 0.4 ครับ 0.4 6 4 24ได้6ครับโอเค very good ครับได้ออกมาเป็น6คูณ10กำลังลบ6เมตรเขาถามเป็นนาโนเลื่อนไปอีก3จุดครับเลื่อนไปอีก3จุดก็คือจุดที่1เป็น 6.0 6จุดนี่ครับเลื่อนไปอีก2ครับเป็น6คูณ10กำลังลบ9ครับเชื่อเลื่อนกลับมาดูจากตัวนี้1 2เลื่อนไป2ครั้งตัวนี้ไปผิดตรงใดวะเดี๋ยวไปผิดใส่2ก็เลยลบ8ตัวนี้เดี๋ยวขอตั้งสติก่อนนี้พอไปผิดใส่วะเอาหาหารมึงได้1.2 หาร3แหงสมองคู่มาติดครับติดอย่างติดมองนี้แล้วครับติดมองนี้แล้วครับโอ้ย 0.24 หาร 0.4 ได้ 0.6 ครับที่พออีเมลอย่าว่าประเด็นหน่อยครับเรียกว่าท่านคู่กับปึกคือกันเลื่อนมา3เทียครับเป็นลบ9เมตรเลื่อนไป1 2 3ครับเลื่อนครับก่อน1 2 3ได้0.6คือกันครับดังนั้นก็ได้ออกมาเป็น600นาโนเมตรครับตึบก็ต่อไปโอเคครับคอควายครับโอ้ยผิดปัจจัยผิดปัจสุดท้ายคิดเลขบ่ถืออีพออีเมียข่อย
แล้วก็บ่มีผู้ใดบอกที่บัดทีนี้ว่าครูขาครูขาครูขาครูคิดเลขผิดก็ครูสอนอยู่ผู้เดียวนะสูครูก็สอนครูก็สอนอยู่ผู้เดียวครูสิเป็นบ้าหรือบ่ได้สอนเป็นครูคราวนี้ครับก่อนจะปล่อยครับก่อนจะปล่อยนะครับก่อนจะปล่อยนะครับวันนี้เราจะเอาแค่การแทรกสอดก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับค่อยมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงครับคราวนี้ครับลืมไปครับตรงนี้ครับมีคนสะกิดเข้ามาครับข้างๆสะกิดเข้ามาข้างๆสะกิดเข้ามาครับไม่รู้ว่าใครเขาบอกว่าครูคะทำไมไซน์เซต้าประมาณแทนเซต้าครับโอเคกลับไปครับกลับไปที่หน้าแคลคูลเลเตอร์ครับนะครับไซน์มุมน้อยๆเน้นไซน์มุมน้อยๆนะครับไซน์ต้องเป็นหน่วยเรเดียนนะครับตัวนี้หน้าจอครูเป็นหน่วยเรเดียนแล้วเห็นไหมครับมุมขวาบนสุด RAD คือหน่วยเรเดียนแล้วครับเอาสัก 0.005 ซึ่งค่าไซน์ได้เท่านี้ครับไซน์น้อยๆได้เท่านี้ครับลงกดแทนน้อยๆครับเท่ากันครับ 0.005 ครับตัวนี้จะได้ใกล้เคียงกับไซน์ไหมถ้ามุมน้อยๆขึ้นน้อยมากๆครับออกมาครับโอ้โหต่างกันแค่นิดเดียวครับ 0.0049 กับ 0.0050 ถ้ายิ่งน้อยกว่านี้ยิ่งเท่ากันครับถ้ายิ่งน้อยกว่านี้อย่างเช่นไซน์ 0.00000 0.5 ตัวครับปึ๊บนั่นเท่ากันเลยครับถ้ายิ่งน้อยยิ่งเท่ากันเลยครับแทน 0.0 0.00005 ตัว5ปึ๊บยิ่งเท่ากันเลยครับเห็นไหมครับยิ่งน้อยยิ่งมีค่าประมาณเท่ากันแต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆครับไซส์ใหญ่สัก 0.5 มันก็จะได้ 0.479 แทน 0.5 ครับปึ๊บโอ้โห 4.7 กับ 5.4 ครับนี่คือข้อแตกต่างครับทำไมไซน์น้อยๆถึงมีค่าใกล้เคียงกับแทนเซต้าทำไมไซน์มากๆจึงไม่เท่ากันกับแทนเซต้านี่คือเหตุผลครับนี่คือเหตุผลดังนั้นวันนี้อันนี้ก็เป็นทริคเล็กน้อยครับทริคเล็กน้อยดังนั้นก็ขอให้พวกเรานะครับจงไปเรียนนะครับจงไปเรียนอีกครั้งหนึ่งจงไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับจงไปเรียนอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วค่อยมาถกเถียงกันในคาบออนไลน์อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย